ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเทสยาคุงนะครับ เดี๋ยววางได้ไหมอะลองดูก่อนวันนี้เราจะลองมาระเบิดที่นี่ดูนะครับโอเคระเบิดกันมันจะเป็นยังไงต้องย่าโอเคครับเราจะใช้เลยผมควรหนีอยู่ไหนอยู่นี่ระเบิดลาวานูนี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับสำหรับวันนี้ครับเทสยาคุงขอบคุณครับ